หมาขี้เลื้อนโคตรน่าสงสารเลยมันเป็นหมาญาติผมเองอ่ะผมเรียกมันว่าเพื่อนเพราะว่ามันเป็นเพื่อนพวกมันเป็นเพื่อนไม่กี่คนของผมนี่นั่นแหละช่างมันแต่หมาตัวนี้โคตรน่าสงสารเลยทุกคนแต่ไอตัวนี้ก็อึดอยู่นะมันเป็นแบบนี้มาเขาบอกว่ามันเป็นแบบนี้มา5 เดือน10 เดือนแล้วมันยังไม่เป็นอะไรเลยอย่าดราม่านะ